สวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดำซิ่งดินด่วนนะครับสวัสดีปีเก่าครับยังไม่ปีใหม่ครับตอนนี้อยู่กับทีมงานเสียต้นไทยเจริญครับโรบุคอป225 SP ครับลอกนาครับดินดำมากครับนี่ดินดำปีเลยครับโซนนี้นะครับเป็นเขตพนมรุ้งครับผมทำไมดินดำดีดินภูเขาไฟด้วยเหรอดินปุ๋ยไหมครับแบบนี้น่าจะเป็นดินปุ๋ยเนาะอยู่ใกล้ๆพนมรุ้งเลยครับคันนี้แต่งอะไรเพิ่มไหมยังครับนี่จะปีใหม่แล้วยังไม่หยุดเลยทีมงานนี้นะครับลุยต่อครับลุยต่อใส่เยอะเหมือนกันนะคันนี้เคยลองขับแล้วครับโอ้โหขับสบายมากนะครับดินแบบนี้ก็ไม่มีจมแน่นอนครับแข็งโป๊กเลยไปแมคโครเสียงดีจริงอูสงวนศักดิ์ครับคันนี้เกือบล้านนะนู่นครับภูเขาครับพนมรุ้งครับฝั่งโน้นไม่กี่โลครับเดินไปก็ถึงดูสภาพดินแล้วครับน่าจะลึกพอสมควรครับดินดำเคยเห็นสระอยู่นะครับประมาณสัก4 เมตรได้ดำปีเลยครับมาคันที่2ครับทีมงานน่าจะหยุดวันนี้แหละดินนี่ข้าวงามนะครับวันนี้ทีมงานวิ่งกัน5 คันนะครับบางคันก็จอดไปปีใหม่เรียบร้อยฟูดฟาสต์ดีจริงๆครับคันนี้ทีมงานวิ่งไกลครับขาเดียวนี่ประมาณสัก5 โลครับ
แถวนี้น่าจะได้ราคาดีนะครับว่าดินสวยสงวนศักดิ์ล้วนๆครับ อุ้ยมีการชะงักนิดนึงครับหมายใครแล้วครับล็อกกี้สงวนศักดิ์เหมือนกันเลยคันนี้เหมือนยังไม่โอนนะครับทะเบียนนนทบุรีลายสวยคันนี้ไปแบบเนิมๆครับผู้สาวขาขาวเปล่าน่ะยืนอยู่ฝั่งนู้นน่ะผู้ใดเนี่ยบางทีมก็ทำงานปากบ่อครับไม่หยุดนะปีใหม่หางานปากบ่อทำนะครับปีนี้ทีมงานโทรหนึ่งหยุดครับปกติจะหางานปากบ่อทำนะครับพักบ้างอะไรบ้างครับผมสึกกุกีนี่จะไปนะตลาดรวมอยากได้ไปบ้านสัก4-5 เที่ยวดิกินแบบนี้แถวบ้านไม่มีครับ
กันดินร่วงโอเคนะครับคลิปนี้ก็บายบายนะครับปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านกันปลอดภัยนะครับใช้ชีวิตอย่าประมาทครับเมาไม่ขับนะครับเมาก็จอดรถนอนนะครับผมกินเราก็อยากกินเยอะครับดูแลสุขภาพดูแลร่างกายด้วยนะครับจะได้อยู่กับคนที่เรารักเรานานๆนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมโอ้ยังเดี๋ยวให้ดูล็อกกี้อีกคันหนึ่งนะครับกำลังมาครับนี่สงวนสักอีกแล้วครับผมไปโอ้สติ๊กเกอร์เยอะจริงๆคันนี้ตกใจหมดเลยอู่สงวนศักดิ์เป็นอู่ที่ใช้เหล็กได้มาตรฐานนะครับคือเหล็กหนาทนทานแข็งแรงครับสีก็ทนทานแข็งแรงทนมากสีหลายปีมากไม่มีซีดครับสมกับราคานะครับราคาแพงแต่ได้ของดีก็ถือว่าคุ้มครับทีมงานน่าจะทำวันนี้วันสุดท้ายครับแล้วก็หยุดเพราะว่ารถเริ่มจะเยอะรถมาจากกรุงเทพเยอะมากครับโอเคลืมสังเกตท่อเลย82นั่นแหละโอเคครับคลิปนี้ก็บายบายจริงๆครับสวัสดี